นั่นถ้าถามว่าเวียนหัวนะถ้าถามตั้มไอสิ่งนั้นนะตั้มเรียกว่าช่วงล่างที่ไม่โอเคนะครับแต่ถ้านั่งสบายรู้สึกไม่เวียนหัวนั่งอยู่ข้างหลังแล้วหลับสบายนะครับนั่นแหละบทสรุปของคำว่าช่วงล่างดีนะพี่ต้องเข้าใจนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีรถกระบะเพื่อที่จะขับคนเดียวนะพี่ช่วงล่างที่ดีลูกเมียต้องนั่งดีด้วยเขาต้องไม่เวียนหัวด้วยนะครับเขาต้องไม่โครงเคลงด้วยนั่นคือช่วงล่างที่ดีในความรู้สึกของตั้มนะไม่รู้ว่าพี่คิดว่าไงอ่ะนะครับและ XLS เนี่ยต้องบอกได้เลยกระด้างนะครับพี่จะไปหาความนุ่มแม่งตัวเริ่มต้นนะแล้วก็ถ้าเป็นกระบะ Ranger มีแหนบทุกคันนะครับมีกระบะเอาในตระกูล Ranger นะที่เป็น Ranger ทุกรุ่นนะมีแหนบทุกคันนะครับมันจะนุ่มมากนุ่มร้อนอยู่ที่โชคพี่นะครับอันเนี้ยเน้นขนของพี่เน้นขนของไหมนั่งได้แต่ไม่น่าเกลียดแต่นั่งไม่ดีเท่าตัวพวกStorm Track พวก Wide Track นะครับดีที่สุดของตั้มเอาที่แบบไม่มีแหนบนะครับนี่ครับพี่เบิ้ม